กูกลับบ้านโอ้กูกลับบ้านแต้มสวัสดีครับตอนนี้เรายังอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเกาะฮอกไกโดก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะฮะไปที่สวนดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้ที่เรามามันเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงพอดีนะครับแต่ว่าใบไม้มันยังไม่แดงมากเพราะฉะนั้นอากาศมันจะค่อนข้างเย็นประมาณแบบว่า10 กว่าองศานะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะขับรถกันไปเหมือนเดิมแล้วก็นี่ครับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับยกมือกลับงามๆสัก1 ทีก่อนนะครับนั่นก็คือรองเท้า Echo นั่นเองรองเท้า Echo Soft 7 Tread นั่นก็คือเป็นแบรนด์นะครับพรีเมียมที่มาจากประเทศเดนมาร์กเลยเขาบอกว่ารองเท้านะครับคู่นี้มีอินสปิเรชันนะครับมาจากธรรมชาตินะครับข้อดีของเขาเลยนะครับก็คือสามารถใส่ได้ในเมืองหนาวโดยที่ยังคงมีความเป็นแฟชั่นอยู่เต็มเปี่ยมนะครับแต่ที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือว่าข้างในรองเท้าเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะขุยๆอะไม่รู้ว่ามันเหมือนแบบรองเท้าที่แบบมีการฟังก์ชันแนลในการกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันสามารถเอาไปใส่เดินทางได้นะครับดีไซน์ค่อนข้างเรียบหรูแล้วก็มีนวัตกรรมครับที่ทำให้รู้สึกว่าการสวมใส่รองเท้าของเราเนี่ยเบาสบายนะครับเข้ากับสรีระเหลือเกินนะฮะโดยที่มีพื้นยางนะครับยึดเกาะแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะครับสามารถเอาไปใส่ได้เมื่อวานเนี่ยผมเอาไปใส่ลุยมาแล้วนะครับเพราะว่า Echo เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านรองเท้าอย่างแท้จริงนะครับเขามีกันตั้งแต่โรงฟอกหนังนะครับจนถึงโรงงานรองเท้าของตัวเองเลยเรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างเลยนะครับจริงๆต้องบอกว่าแบรนด์นี้ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะจริงๆมันเป็นแบรนด์ที่ออกมาสำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยเวลาเราไปต่างประเทศอะไรก็สามารถใส่ได้นะครับไปในเมืองหนาวนะก็จะเหมาะมากนะครับการขายของกันเลยตรงๆนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปข้างนอกกันนะไปดูกันว่าเป็นไงบ้างไปไหนนะฮะเรากำลังจะไปโชมิตะฟาร์มครับที่แรกครับผมแล้วมีโดเรมอนไหมใช่นั่นมันโนบิตะแต่เช้าเลยที่ต่อไปก็เป็นชิคิไซโนโอกะอันที่2ก็เป็นฟาร์มดอกไม้เหมือนกันแต่ว่าแต่ละอันเนี่ยก็จะมีดอกไม้ที่แตกต่างกันไปเราจะได้เห็นดอกไม้หลายๆแบบตอนนี้พร้อมจะออกเดินทางแล้วนะครับไปครับตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าแห่งฮอกไกโดนี่เป็นบรรยากาศทุ่งหญ้าและฟ้าสีครามทุ่งหญ้าสีเขียวที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นสีแดงในไม่ช้านี่คือฟิลดีๆที่เราหาได้จากการขับรถในฮอกไกโดนี่เองด้านหลังของผมมีสัตว์ป่าโอ้บ้าตกใจอีกแล้วมันคือตัวอะไรวะเก้งดำหางแหว่งน่ากลัวสัตว์และข้างหลังมีคิวตามฟ้าช่างสดใสยิ่งนักไม่มีหรอกฝนตกบ้าบอคอแตกผมบอกคุณแล้วว่าอากาศแจ่มใสไม่ตกหรอกเห็นไหมปะโถแดดเปรี้ยงปะโถอากาศมันดีโอ้ต่อใจโอ้มันก็ตกแค่นี้แหละสบายไม่ต้องพูดแล้วตกเป็นกิมมิคมาถึงแล้วนะครับที่นี่คือฟูราโนะอันนี้สวนดอกไม้นี้มีชื่อว่าฟาร์มโทอิตะอันนี้เราไม่เสียค่าเข้าด้วยเหรอเนี่ยใช่ค่าเข้าฟรีครับเฮ้ยสุดยอดอ๋อนี่ครับและนี่คือดอกไม้ที่เราตามหาอยู่ครับทึนเฮ้อ๋อทางนี้ยังเหลืออยู่ครับนี่เขาก็จะมีร้านมีคาเฟ่นะฮะเราก็จะมีบอกว่าตรงแต่ละโซนเนี่ยมีดอกอะไรบ้างเนี่ยนี่ฮะโอ้ตายแล้วครับเซลฟี่กับดอกไม้ครับสาวหวานนะใบใสผมใบใสมึงจมูกกูบานเลยนี่ฮะบรรยากาศร่มรื่นชื่นชมนะครับนักงานม่วงมอไซค์ม่วงที่โกยดินก็ม่วงเด็กคนนั้นก็ถ่ายกับไอศครีมสีม่วงให้มันเป็นไวโอเลตครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปนะครับด้วยความรวดเร็วเพราะว่ามีอีกสวนหนึ่งเขาบอกว่าดีกว่านี้ใครที่มาจากซัปโปโรก็จะถึงฟาร์มนี้ก่อนครับแล้วขับไปอีก20 กว่านาทีก็จะถึงฟาร์มนึงเฮ้ยบ้าน่ะคุณอธิคริสไม่แต่จริงๆมันมีหลายฟาร์มนะเขาดังๆเด่นๆเนี่ยก็มี2อันนี้แหละไปครับถึงแล้วนะครับที่2ตรงนี้ก็ได้มีของขายมีของกินและนี่ก็คือขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชิคิไซโนโอกะมีความน่ารักฟางที่ตกแต่งเป็นหน้าตาตัวนี้แตนมีรถไถเรากำลังจะเข้ารถนะครับเป็นรถกอล์ฟ 2,500 ต่อ15 นาทีก็คือ5 คนก็คือคนละ500อ่ะคิดง่ายๆถ้าอยู่นานเกิน5 นาทีก็เพิ่มอีก500ใช่ไปนะฮะรถมาแล้วครับตอนนี้อากาศเย็นมากนะครับแต่ว่าเท้าอุ่นมากไม่รู้สึกหนาวเลยนี่ฮะนี่เป็นสวนดอกไม้ย่อมส่วนตรงโน้นนะ
เป็นดอกไม้ใหญ่ๆนะครับมาดูวิวตรงนี้ครับคนน้อยมากเลยอ่ะแปลว่าเราถือว่าไม่ได้มาตอนช่วงที่มันเป็นไฮซีซั่นนะฮะนี่ฮะสวยงามกลับมาแล้วนะครับ ถือว่าคุ้มไหมที่นี่ ครับคุ้มค่าถ้าเรารู้มุมถ่ายรูปหน้าหนาวจะเป็นสกีนี่เป็นอวกาศ แล้วดูดอกไม้ก็เป็นแบบนี้ ใช่ อ๋อคือเขาสามารถทำที่ท่องเที่ยวให้เราได้ทุกฤดู ใช่ก็ไม่งั้นฤดูหนาวเขาขายอะไรอ่ะดีนะครับที่อากาศหนาวอย่างนี้ ทำไม เท้าผมอุ่น ทำไมอ่ะ เพราะผมใส่รองเท้าเอโคครับ พวกเราเย็นเท้าใช่ไหม ทำไมอ่ะ เนี่ยไม่เหมาะเลยใส่รองเท้ามาไม่เหมาะสม ต้องใส่อะไรวะ เอโคครับ ไปกินข้าวกันครับที่ต่อไปราเมงที่เราค้นพบจนเจอนะครับมาแล้วครับนี่คือราเมงสูตรอร่อยอยู่ที่นี่เองสุดยอดไปเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวมารอดูรสชาติเมื่อกี้มีจริงๆแอบชิมไปแล้วแต่ว่ามันอร่อยผมก็ดีจริงๆนะเป็นร้านแบบแรนดอมมาเลย อยู่นอกเมืองด้วยคนก็ไม่ แต่ มี ก็อร่อยอยู่ดีมาแล้วสรุปร้านนี้อร่อยจะหาชื่อร้านให้ดูเลยถึงแล้วฮะที่นี่คือ Blue Pond นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำสีฟ้านะครับอยู่แถวๆเมืองปุราโนะเนี่ยแหละไปดูกันใกล้ๆดีกว่าฟ้ามากฟ้าจริงๆถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจอ่ะบอกกันสังคังเป็นไรอย่างที่เห็นกันนะครับทั้งหมดนี้เป็นสีฟ้ามีความสวยงามตามท้องเรื่องแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว มีแค่เนี้ย ใช่ แต่ก็มาแล้ว ก็คือมาถ่ายรูปมาดูความสวยของธรรมชาติ อยากจะเห็นอะไรอีกไหม ฮะเห็นอะไรครับ นี่ครับความสวยของธรรมชาติ เฮ้ย เฮ้ย ธรรมชาติลงโทษสิ เอากูกลับบ้าน เอากูกลับบ้าน โอ้โหกูกลับบ้าน สวัสดีเช้าวันใหม่ครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาอยู่ในเมืองซัปโปโรแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้ครับเราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวในเมืองซัปโปโรกันก็ที่ตั้งใจไว้เนี่ยก็คือจะไปโรงงานเบียร์ซัปโปโรมันเป็นของโปรดอยู่แล้วทุกคนที่ดูเป็นประจำก็น่าจะรู้นะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปกันแต่ว่าวันนี้ครับถึงช่วงเวลาขายของอีกแล้วครับท่านนะฮะเพราะว่ารองเท้านะครับเอ็กโครุ่นซอฟเซเว่นรุ่นนี้ก็คืออย่างที่เราเป็นเมื่อวานนะครับเมื่อวานเราก็ใส่ไปเดินในโซนที่เป็นแบบว่าธรรมชาติไปแล้วคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าความเด่นของแบรนด์เขาเนี่ยคือเขาใช้อินสปิเรชันเนี่ยมาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแบบอย่างรองเท้าเนี่ยที่เป็นสีน้ำตาลสีอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราใส่เข้าป่าใช่ไหมหรือว่าไปเที่ยวในโซนที่มันเป็นเหมือนแบบว่าธรรมชาติเนี่ยมันก็จะดูค่อนข้างเหมาะนะฮะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะลองใส่ไปเที่ยวในเมืองดูบ้างนะครับไปตอนนี้ฮะเรามาอยู่ที่โอโดริพาร์คนะครับซึ่งโอโดริพาร์คมันจะเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ตรงกลางเมืองซัปโปโรเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับตอนนี้ที่นี่มันมีงานเขาเรียกว่า Autumn Fest ก็คือมันจะมีร้านเนี่ยมาออกบูธอย่างเงี้ยดีมากควรมาเดินเล่นกันมีแต่ของกินเยอะแยะเต็มไปหมดเดี๋ยวเราจะไปเจอพ่อแองกับแม่ไอ้เรื่องของกู ไม่ไหนมาก กูโตแล้วทำอะไรก็ได้มาแล้วนะครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันครับตรงนี้ เดี๋ยวเรานั่งชิลนี้ อันนี้มันจะมีประมาณเดือนหนึ่งประมาณไม่กี่วันนะ เขาบอกว่ามีประมาณ10 กว่าวัน 10 กว่าวันนะออทัมเฟสก็แนะนำให้มาช่วง เดือนกันยา มันจะมีกันยาเพราะว่าจริงๆแล้วกันยามันคือตอนที่ยังไม่เปลี่ยนสีจริงๆเป็นช่วงก้ากึ่งเข้าเดือนหน้าปุ๊บก็น่าจะแดงหมดแล้ว ตรงนี้ก็จะสวยกวันนี้ ใช่ ใบไม้ใบเมยก็จะเป็นสีแดง ใช่งั้นเราไปหาอะไรกินดีกว่ามีร้านเพียบเลยนะฮะคือเลือกไม่ถูกอ่ะแล้วแบบตอนที่เคยมาลองกินเนี่ยจะบอกว่ามันอร่อยทุกร้านเลยอะจะได้บัตรคิวมานะครับเบอร์ 17แล้วก็รอคิวเมื่อกี้ที่ซื้อสั่งไปทั้งหมดนะมีหอยเม่นราคา 1,200 เยนถ้าตีเป็นเงินไทยก็คือตกประมาณ400 บาทได้แล้วก็อันนี้มันปูกับเนื้อปูนะครับ 1,500นี่ครับหอยเม่นปูหิมะนี่มันซูชิหน้าเนื้อใจเสือมาเป็นแถวปูนิต้องบอกว่าใครได้ลองอูนิสักครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบครั้งแรกเพราะว่าบางคนไปกินแบบร้านไม่ดีก็จะคาวมากแล้วก็แบบไม่น่ากินอีกเลยแต่ถ้าแบบได้กินอันดีๆอ่ะจะแบบสิ้นเปลืองเงินมาก เห็นบอกว่าอันนี้อร่อยมาก อันนี้เป็นซูชิเนื้อนะครับข้างล่างเป็นสาหร่ายอร่อย อร่อย ไปแล้วบาย อ่ะไปครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่โรงเบียร์ซัปโปโร โรงเบียร์ซัปโปโรอ้าวโรงเบียร์ซัปโปโรอ้าว
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โรงเบียร์ซัปโปโรบังเอิญเจอคนไทยข้างหน้าพอดี เขาบอกว่า เขาบอกว่าเข้าไปได้ แต่ว่าไม่ควรเลือกแบบที่มีคนบรรยาย มันจะมีแบบให้เลือกว่ามีคนบรรยายว่าแต่ละที่เป็นยังไง แต่มันบรรยายเป็นภาษาญี่ปุ่น ก็คือเข้าฟรี เข้าไปเดินเล่นน่ะก็ได้ คนไม่กินเบียร์ก็มาได้ เข้าไปดูกันฮะ ไปครับไปดูเข้าฟรีนะครับไม่ต้องเอาคนบรรยายไป ไม่ต้องมีคน บรรยายใดๆสักคำแฮ่ มาแบบฟรีนะครับ ครับ ก็ไม่แอบฟังของคนอื่นได้แล้วเราฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดี ก็จะเล่าประวัตินะครับ ซึ่งโอ้ผมอ่านแล้วเข้าใจมากเลยแฮ่ภาษาญี่ปุ่นนี่จะเป็นเทสเบียร์เขาจะให้เราเทสนะครับว่าอยากเทสตัวไหนมีซัปโปโรปกติ อันนี้คลาสสิก คลาสสิก อันนี้เป็นไคตะคูชิเบียร์อันนี้ไม่เคยลองนี้ไหม แต่ถ้าอันนี้จะได้ครบเลย แล้วก็มีแบบนอนแอลกอฮอล์ด้วยคนไม่กินเบียร์ อันนี้คือนอนแอลกอฮอล์แต่ว่าจะเป็นซัปโปโรเหมือนกันงี้เหรอ ใช่ มันจะมีเป็น Black Label นะครับ Classic ไคตาคุจิมันจะมาเริ่มเทสจาก Black Label ก่อน Black Label นะฮะ Black Label เนี่ยรสชาติมีความคล้ายๆเบียร์ดำมีความขมเล็กๆ แต่ว่าข้างในมีความว่างเปล่าถ้าไปเทียบกับตัว Classic นะฮะ ตัว Classic นี้จะมีความเป็นไลเกอร์อยู่สูงนะครับ ส่วนอีกตัวหนึงที่ผมไม่เคยกินเลยเนี่ยไคตาคุชิเบียร์นะครับ มีความคราฟต์เบียร์ว่ะไคตาคุชิเนี่ย ฮอน นี่ฮะ เรากำลังจะมากินเนื้อเจงกิสข่านอะไร ต้องกินอะไรอาราคาร์ท ต้องกินดิตอนแรก ผมได้กิน กินแบบอลาคาร์ทแต่ตอนนี้รู้สึกว่าอยากกินบุฟเฟ่ต์แล้วอ่ะ เฮ้ยคุณคิดไปเอง บรรยากาศในร้านนะ อันนี้นี่คือเนื้อแจงกิสข่านนะ เป็นเนื้อแกะเป็นแบบแกะที่อายุไม่เกิน1 ขวบ นะครับมาดูนะว่ายอดเยี่ยมแค่ไหนมาแล้วครับแต่งตัวพร้อมแล้วเป็นบุฟเฟ่ต์ก็ได้กินแจงกิสข่าน ดูแดงไว้เนี่ย นี่ ใช่เหรอ พูดไปเรื่อยเราอ่ะ ลอง มาดูนะครับ ดูหน้าพี่เขานะครับ แกะหรือเนื้อหมูมันมีความแบบนิ่มมากอ่ะโคตรอร่อยอ่ะกินได้กี่ชั่วโมงนะ ถ้าสรุปนะครับมันอร่อยมากโคตรอร่อย บอกว่าเนื้อแกะที่มาเสิร์ฟที่เนี่ยครับเป็นเนื้อพิเศษที่แบบไม่มีกลิ่นคาว คือไม่มีกลิ่นวัวเลยว่างั้นเถอะ ใช่เพราะว่ามันแกะ อันนี้ก็คือแบบใครที่ไม่เคยกินแกะเลยหรือแบบกินแกะแล้วไม่ชอบกลิ่นคาวของมันเนี่ยกินได้เขาการันตีเลยว่าแบบ ใครก็กินได้ ใครก็กินได้ เราจะบอกว่าอร่อยมากครับ อันนี้เป็นเนื้อแบบเฟรช อันนี้เป็นเนื้อแบบฟรีซกินทั้งสองอันก็อร่อยคนละแบบแต่ว่าอร่อยเหมือนกัน ถ้าเกิดใครมาให้แนะนำให้กินอันนี้ เป็นสูตรเฉพาะของเขาเลย อันนี้เป็นแบบเกลือผสมกับไทย โรยแล้วดีมากนะอร่อยสัตว์โน่โอ้มากเลยกินอิ่มแล้วนะครับบทสรุปคือเมา เพราะว่าเบียร์มันบุฟเฟ่ต์ไง เบียร์บุฟเฟ่ต์เจ้าสัตว์ร้ายตัวผู้มันทำร้ายตัวเมีย ตัวผู้มันทำร้ายตัวเมีย โอ้ยเดี๋ยว เนื้อแจงกิสข่านผมบอกเลยว่ามาฮอกไกโดไม่กินคือเหมือนไม่มาอย่างเงี้ยมันอร่อยมาก แล้วก็มันพอรวมเบียร์บุฟเฟ่ต์ไปด้วยเนี่ยมันตกประมาณคนละ 1,900 เยนเพราะฉะนั้นคุณจะกินเบียร์จนเมาเพราะว่ามันเยอะมาก 2 ร้านที่คนมากินคือนันดะ นันดะ ซีฟู้ดบุฟเฟ่ต์ และ กับซัปโปโรเบียร์การ์เทนครับผม ไปครับพวกเราไปขึ้นแท็กซี่ไป ขึ้นเลยคันใหญ่ ขึ้นแท็กซี่ครับบ๊ายบาย Good morning Good morning ขยับ เมื่อคืนเขาอ้วกนี่ไงนี่โอนวันนี้เราจะไปตลาดปะนิโจแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับในฮอกไกโดแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับก็เราบุคคลด้านหลังผมนะครับมันก็จะไปรักกันที่อื่น ส่วนผมจะอยู่ต่อครับผมจะย้ายไปที่โตเกียวนะครับเพื่อค้นพบกับทีมงานคุณภาพนำทีมโดยคิงคองหลังเทาครับพันหายากนะครับแล้วก็สุดยอดไปเลยครับเชฟก็จะมาด้วยไปเจอกันที่โตเกียวเพื่อจะรถทริปไปที่อีสานไปฮะเราก็มาถึงครับที่นี่คือ ตลาดปลานิโจปูของเขาตัวแบนมาก ตัวแบนมากครับ เป็นโปรแบบ 2D เอาเป็นรูปเหรอ อ๋อ ไม่เขาไม่โชว์ของจริง นี่ อ๋อ นี่ไงโอ้ แซลมอนนะครับ สุดๆอ่ะ เราต้องไปไหนครับ ไปตามร้านๆอย่างเงี้ยเหรอ นี่ไงร้านอย่างเงี้ยใช่ไหม นี่อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ นี่คือริมนอก นี่คือตัวล่อลวง ตัวล่อลวง ล่อลวงจิตใจเราให้หวั่นไหว ว้าว นี่อ่ะ โอ้ยนี่มันกล้ามใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดิ เนี่ยตอนนี้ฝนตกหนักนะครับ สมแล้วกับที่เป็นโกเวนโกรูฝนตกหนักมากครับตอนนี้ ดังนะครับ ร้านดังขนาดไหน ยังต้องอ่านว่ายินดีต้อนรับอาหารสดจริง ๆ อร่อยทุกอย่าง ลองเข้ามาหมดนะจ๊ะดีเขามีชื่อเขียนขนาดนี้แล้วแปลว่ามัน
ต้องดีกำลังเข้าไปฮะโอ้คนเยอะมาแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองเมนูกันว่าที่นี่จะแตกต่างจากที่เราไปกินที่อื่นยังไงแต่ในฐานะที่เป็นตลาดปลามาแล้วครับอูนิแซลมอนอูนิโฮตาเตะครับผมอูนิ คือทุกคนสั่งมีหมด มาแล้วนะครับโปรชามนี้สิบแกมสครับเสิร์ฟโปรนี่ก่อนแล้วกันชิมเปล่าๆก่อนนะครับเพื่อรสชาติที่แท้ทรูอูนิดีมากดีอ่ะสัมผัสได้ถึงความสดใหม่นะฮะโฮตาเตะเป็นไงครับผมว่าร้านนี้อร่อยมากครับแล้วต้องมากินตลาดซาชิโจชื่อนี้นะครับโอฮิโซนี่ฮะเรากำลังไปโรงงานช็อกโกแลตแฟคทอรี่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีต้นไม้ตรงนี้ก็เริ่มแดงแล้วถึงแล้วครับโรงงานซ่อมอยู่ครับปิดอยู่จริงด้วยว่ะนี่ครับใช่เปล่าปิดเนี่ย ไม่ใช่หลอกกูฉลาดกูได้ผ่านการเวิร์กช็อปกับพวกมึงมานานแล้ว ช็อปเลยเหรอเวิร์กช็อปอะไรของเขา เวิร์กช็อปเวลาเพื่อนโกหก ถึงแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับโอ้น่ารักอันนี้คือเวรอบๆครับเป็นสวนดอกไม้เดินไปเจอสมาชิกแบบครอบครัวจ้าวันนี้ไม่เสียค่าเข้าเลยเหรอไม่เสียหรอแค่เข้าฟรีแล้วก็ขายช็อกโกแลตเงี้ยเหรอคู่เราก็ถ่ายรูปกันนะครับเป็นคู่นะฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรนี่เป็นบ้านขนมนะครับไม่มีรางรถไฟล้อมรอบแปลว่ามีรถไฟวิ่งเงี้ยเหรอสวยงามข้างในนะฮะข้างในมีความแอปแล้วอันนี้เราความโชคดีมีอยู่จริงปกติเราจะมีค่าข้าวแต่ว่าช่วงนี้ตั้งแต่วันที่1 เมษาถึงตุลาก็เป็นค่าข้าวโนชาร์จเข้าฟรีเขาเลยแล้วเราเข้าฟรีเพราะว่ามันยังมีรีโนเวทอยู่แต่ว่าฟรีของเขาเนี่ยคือดูแลดีมากนี่คือชื่อของสถานที่นี้นั่นคือชื่อว่าชิโยโรโคบิโตะเนี่ยก็คือขนมตัวนี้มีการทำช็อกโกแลตสมัยก่อนผมก็จะฉายให้ดูว่าแบบเริ่มต้นจะเขาก็จะเริ่มเล่าว่าขั้นตอนนี้มันต้องยังไงเขามีให้เราเข้าไปทำคุกกี้ได้นี่นะฮะเข้าไปเรียนทำคุกกี้คลาสเหมาะกับเด็กๆแบบเด็กๆมาแล้วก็แบบได้เข้าไปเล่นอันนั้นเป็นช็อกโกแลตส้มแต่แม่จ๋าส่วนนี้เป็นช็อกโกแลตอะไรก็ไม่รู้นะแม่จ๋านี่คือไอซ์ช็อกโกแลตการหยอดอันนี้เขาบอกว่าเป็น orange liquid drop a few times so that make chocolate milk taste better แปลว่ามันจะอร่อยขึ้นถ้าเราหยอดแต่เราคือรู้สึกมาตลอดว่าช็อกโกแลตกับส้มมันเข้ากันเดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะฮะอร่อยเลยมันอร่อยอยู่แล้วอะถ้ากูใส่ส้มไปแล้วไม่อร่อยหน่อยใส่ไปแล้วครับโคตรอร่อยเลยดีครับต้องมากินช็อกโกแลตฝนตกอีกแล้วแต่ฟ้าตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มแจ่มใสนะฮะไปครับเดี๋ยวเราวาร์ปเลยไปซูซูกิสวัสดีครับตอนนี้เป็นเวลาตี 4 กว่าตี 5นะครับแล้วก็ผมมารอรถอยู่คนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องย้ายไปที่สนามบินโตเกียวแล้วนะก็จบทริปนี้เรียบร้อยนะครับฮอกไกโดเรามาทั้งหมด 7-8 วันอันนี้คือมาปึ๊บดอกไม้ก็ยังไม่แดงแต่ก็สวยครับอากาศดีแล้วก็คิดว่าจะมาอีกรอบตอนที่เป็นหน้าหนาวมีหิมะเนี่ยน่าจะเจ๋งกว่าเพราะดูทรงและมันสวยแหละแต่ว่าคิดว่าเราต้องมาให้ตรงฤดูนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปโตเกียวแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะรอรถเมล์อยู่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับต้องขอบพระคุณจากจิตใจของเรานะครับอันสูงส่งนะครับให้กับรองเท้านะครับรองเท้า Echo Soft 7 Tread ใครนะครับอยากมีรองเท้านะครับดีๆเจ๋งๆนะครับไปใส่เที่ยวนะครับที่ไหนก็ตามที่เป็นต่างประเทศมันเพราะว่ามันใส่ง่ายนะและพิเศษสำหรับแฟนๆรายการ Go and Go นะครับเพียงแค่แคปหน้าจอนะครับมาแสดงที่ร้าน Echo Shop เท่านั้นนะครับรับสิทธิ์นะครับซื้อสินค้ารุ่น Echo Soft 7 Tread ลดราคา 10% ไปเลยซึ่งตอนนี้ครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Echo Shop เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็ใครยังไม่ได้ไปกดไลค์นะครับสามารถไปกดไลค์ที่แฟนเพจของ Echo Thailand นั่นเองนะตอนนี้นะครับ Echo มีช็อปนะครับแล้วก็เอาท์เลทอยู่ประมาณ16 สาขาทั่วประเทศไทยแล้วนะครับก็ไปเลือกชมกันได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมรอรถเมล์แล้วใกล้จะมาแล้วนะวันนี้ครับไปติดตามกันต่อเดี๋ยวจะไปรถทริปไปที่โทคุนะครับภาคอีสานของญี่ปุ่นนั่นเองก็ตอนนี้ถ้าใครนะครับดูอยู่นะครับอยากให้กำลังใจกันนะครับก็สามารถที่จะกด Subscribe ได้ตรงนี้นะ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันแชร์ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วก็จะไปเจอเดอะแก๊งนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ